วัสดีครับทุกคนมาพบกับพีทแล้วก็ร้านเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยพีทเล่าถึง Aging Society ไปแล้วเนาะก็ในครั้งนี้นะครับเป็น EP ที่2พีทก็จะมาพูดเกี่ยวกับบ้านจัดสรรเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าหน้าตาของบ้านจัดสรรนะทำไมถึงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับซึ่งตัวพีทเองก็คือสงสัยไงก็เลยไปหาข้อมูลแล้วมันมีข้อมูลที่น่าสนุกมากๆครับน่าสนใจมากๆก็เลยอยากจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกครับก็จะมาบอกเกี่ยวกับบ้านจัดสรรกันว่าทำไมถึงมีหน้าตาเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก่อนอื่นที่จะไปดูข้อมูลกันเนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่พีทเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของดีไซน์บ้านจัดสรรนะครับว่าทำไมถึงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะพีทเนี่ยก็อยากพูดถึงจุดเริ่มต้นของบ้านจัดสรรกันก่อนนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อไหร่นะครับหากพูดถึงบ้านนะครับบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัย4ที่ไม่ว่าครอบครัวไหนเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะต้องมีถือว่าเป็นสินค้าที่มีดีมานด์อยู่ตลอดเลยนะครับเมื่อเป็นสินค้าที่มีความต้องการแล้วเนี่ยปัจจุบันจึงเกิดอีโคซิสเต็มหลากหลายมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับหรือว่าเป็นนักออกแบบนะครับผู้รับเหมาหรือว่าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับและอีกมากมายเลยครับและการจะมีบ้านเป็นของตัวเองได้นั้นนะครับพีทก็จะขอแบ่งหลักๆนะครับเป็น4รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือ1คนที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากมีบ้านนะครับด้วยตัวเองเนาะก็คืออาจจะสร้างด้วยตัวเองถ้าเป็นแบบเหมือนลักษณะสมัยก่อนที่เขาสร้างบ้านด้วยตัวเองไม่ได้จ้างผู้รับเหมาเนาะแบบที่2นะครับก็คนที่มีที่ดินอยู่แล้วก็ว่าจ้างนักออกแบบว่าจ้างผู้รับเหมาก็คืออาจจะไม่มีเวลาที่จะดูแลตรงนี้นะครับส่วนข้อที่3นะครับก็คือไม่มีที่ดินหาซื้อที่ดินนะครับแล้วก็สร้างบ้านในแบบที่เราชอบนะครับส่วนที่4นะครับก็คือไม่มีที่ดินและต้องการที่ดินพร้อมบ้านพร้อมอยู่อาศัยเลยนะครับข้อนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลามากนะครับพอที่จะดูแลเรื่องการออกแบบหรือว่าการก่อสร้างนะครับในรูปแบบที่4เนี่ยก็คือรูปแบบของบ้านจัดสรรซึ่งเราก็จะพูดถึงในครั้งนี้นั่นเองซึ่งประเภทบ้านที่เป็นรูปแบบของการจัดสรรพื้นที่นะครับโดยมีผู้พัฒนาอสังหาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจบนะครับแต่มันมีส่วนประกอบส่วนสำคัญต่างๆหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งต่างจากบ้านเดี่ยวที่เราปลูกเองเนาะคำนิยามของบ้านจัดสรรเนี่ยก็คือสถานที่หรือบริเวณนะครับที่มีผู้ประกอบการเนี่ยยื่นขออนุญาตจัดสรรแบ่งแปลงที่ดินนะครับสำหรับลงทุนปลูกสร้างบ้านเพื่อขายให้กับผู้ที่สนใจจะซื้อนั่นเองนะครับและบ้านจัดสรรนะครับก็ยังมีส่วนประกอบของพื้นที่ต่างๆนะครับบริเวณรอบโครงการนะครับที่ปลูกสร้างให้ผู้ที่เข้ามาอยู่เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับหรือเรียกว่าพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองอย่างเช่นพวกถนนสวนสาธารณะหรือว่าห้องออกกำลังกายสระว่ายน้ำต่างๆนะครับรวมถึงการรักษาความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะรวมถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่โครงการนั้นๆนะครับได้ระบุไว้เพื่อการอยู่อาศัยร่วมกันกับเพื่อนบ้านโดยรอบได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับภายในหมู่บ้านเนี่ยก็ยังต้องจัดตั้งนิติบุคคลนะครับที่คอยทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยนะครับของผู้คนในหมู่บ้านนะครับและยังคอยรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับเมื่อเกิดปัญหาอีกด้วยในส่วนของพาร์ทที่แล้วนะครับพีทได้พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับบ้านจัดสรรทั้งนิยามต่างๆหรือข้อมูลคร่าวๆนะครับของรูปแบบบ้านจัดสรรนั่นเองนะครับในส่วนของพาร์ทนี้นะครับพีทก็อยากจะมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับบ้านจัดสรรเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็เมื่อไหร่นะครับจากข้อมูลเว็บไซต์ Designing Building นะครับจากประเทศอังกฤษนะครับได้ให้ข้อมูลไว้ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยมีการจัดตั้งกระทรวง Town and County Planning นะครับซึ่งมีการกำกับดูแลการวางแผนเมืองนะครับกระทรวงนี้ก็ทำให้เกิดพระราชบัญญัติ Town and County Planning นะครับซึ่งเกิดในปี 1947 นะครับหรือ 75 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพระราชบัญญัตินี้นะครับเป็นพื้นฐานของ planning system ต่างๆในประเทศอังกฤษเลยนะไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะครับมันรวมถึงที่ทำงานหรือว่าแหล่งค้าขายต่างๆซึ่งกฎหมายที่พิดกล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็คือมันเริ่มตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่ทางรัฐบาลนะครับอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะรีบิวอยากจะ
ฟื้นฟูสิ่งต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดสงครามนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับรวมไปถึงบ้านเรือนที่มันมีการกระจุกตัวมากขึ้นนะครับทำให้เกิดการดีไซน์วางผังใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับประเทศไทยเองนะครับก็มีการใช้กฎหมายหรือว่าพระราชบัญญัติเกี่ยวกับพวกการวางแผน planning การวางผังเมืองต่างๆนะครับก็ได้หยิบยก Town and Country Planning Act ของอังกฤษนี่แหละเป็นต้นแบบนะครับสำหรับโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกของไทยนะครับก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจนั่นเองนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อ50 ปีก่อนในย่านบางแคนะครับแม้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกนะครับแต่ก็มีการจัดผังแม่บทต่างๆได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับสำหรับ2พาร์ทที่ผ่านมานะครับก็ถือได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันเนาะในส่วนของพาร์ทนี้นะครับซึ่งเป็นพาร์ทสำคัญเลยนะที่เป็นพาร์ทที่พีทได้ตั้งคำถามไว้ว่าบ้านจัดสรรในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ทำไมถึงมีหน้าตาเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสพีทเนี่ยก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเนาะหาข้อมูลต่างๆในหนังสือต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้มีข้อมูลมาเยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วพีทก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาปฏิปต่อต่อยอดแล้วก็วิเคราะห์ต่ออีกทีนึงนะครับซึ่งข้อมูลที่พีทวิเคราะห์มานะครับล้วนเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมซะส่วนใหญ่นะครับมาเริ่มกับประเด็นแรกกันเลยครับกับประเด็นแรกนะครับพีทก็จะพูดถึง Space Connection แล้วก็รวมไปถึง Circulation ด้วยนะ Space Connection เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการเชื่อมต่อแต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านนะครับอย่างเช่นพวกห้องรับแขกห้องนอนห้องครัวห้องน้ำสมมติว่าถ้าบ้านมีดีไซน์ที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเนี่ยการเชื่อมต่อแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะง่ายมากกว่านะครับพีทยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นบ้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับฟังก์ชันต่างๆพีทเปรียบเสมือนเป็นฟังก์ชัน A ฟังก์ชัน B ฟังก์ชัน C แล้วก็ฟังก์ชัน D เลยแล้วกันเนาะเมื่อเปรียบเทียบที่เป็นบ้านลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแบบยาวๆเนาะจะเห็นว่าสมมติว่าถ้าเราจะอยู่ที่ฟังก์ชัน A นะครับแล้วก็จะเดินทางไปฟังก์ชัน D เนาะมันก็จะเดินทางไปง่ายมากกว่าซึ่งต่างจากรูปแบบบ้านที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับถ้าเราอยู่ฟังก์ชัน A เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องผ่านฟังก์ชัน C แล้วก็ฟังก์ชัน D ไปด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสเปซที่มันเชื่อมต่อกันนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องไปกับ circulation นั่นคือการไหลเวียนไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือหมายถึงโถงทางเดินต่างๆที่เราจะเปลี่ยนผ่านไปอีกฟังก์ชันนึงเนี่ยถ้านึกภาพง่ายๆก็คือบ้านจัดสรรของเรานี่แหละก็จะเป็นลักษณะ A B C D แล้วก็จะมีสเปซของโถงบันไดซึ่งมันอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะเราจะเดินทางไปยังห้องต่างๆมันก็จะแบบง่ายกว่าใกล้กว่านั่นเองซึ่งต่างจากรูปแบบบ้านที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มันจะมีลักษณะโถงทางเดินที่แบบเป็นแนวยาวครับในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของบัดเจ็ตหรืองบประมาณนั่นเองนะครับซึ่งพี่ก็เหมือนคิดคร่าวๆคิดง่ายๆนะครับในลักษณะการสร้างบ้านในรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอาจจะใช้งบประมาณน้อยกว่านะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะจากข้อมูลนะครับก็จะเห็นว่าบ้านที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะใช้เสาน้อยกว่าบ้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอย่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด9เสานะครับส่วนบ้านที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด10เสาอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าในส่วนของผนังก็ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับบ้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็ใช้ผนังประมาณ12ด้านนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็จะใช้ผนังประมาณ13ด้านเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นลักษณะเหมือนคิดคร่าวๆว่าถ้าใช้พวกอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างที่น้อยกว่าเนี่ยงบประมาณก็จะต่ำลงไปด้วยนั่นเองนะครับยังรวมไปถึงพวกวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับที่ถ้าเป็นลักษณะบ้านสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยอาจจะต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็จะพูดในหัวข้อต่อไปนั่นเองในส่วนของ material นะครับหรือว่าวัสดุก่อสร้างถ้าเป็นบ้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอาจใช้วัสดุที่น้อยกว่านะครับสำหรับวัสดุบางชนิดนะครับมีขนาดแบบไม่ยาวมากซึ่งหากเป็นบ้านสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็จะมีส่วนที่ด้านยาวถูกไหมครับซึ่งหากยาวไม่พอเนี่ยก็ต้องมีแบบการต่อเพิ่มแล้วก็เชื่อมเข้าด้วยกันอย่างเงี้ยในส่วนนี้มันก็จะมีข้อต่อต่างๆอะไรเงี้ยที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนั่นเองในส่วนของข้อต่อไปนะครับก็คือเฟอร์นิเจอร์ฟอร์มหรือว่ารูปทรงของเฟอร์นิเจอร์นะครับอันนี้จะเป็นคำตอบในแง่ทำไมบ้านไม่เป็นวงกลมหรือว่าไม่เป็นวงรีนะครับเพราะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมถูกไหมครับโดยเฉพาะตู้บิวอินต่างๆหากเป็นบ้านลักษณะที่เป็นวงกลมเนี่ยก็อาจจะติดตั้งเฟอร์นิเจอร์บิวอินยากสักหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้วัดระยะต่างๆได้ยากขึ้นไปด้วย
ในส่วนต่อไปนะครับก็มาพูดถึงแลนด์หรือว่าที่ดินกันบ้างนะครับซึ่งในที่ดินเนี่ยมันจะเป็นหัวข้อที่แตกต่างจากสถาปัตยกรรมนิดนึงเนาะก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนความคุ้มค่าต่างๆนะครับสมมุติว่าถ้าพี่เป็นเดฟเนาะเป็น developer เนาะแล้วก็มีพื้นที่แปลงหนึ่งนะครับก็จะทำบ้านจัดสรรเนี้ยแน่นอนว่าcriteria อย่างแรกเนี่ยบ้านทุกหลังก็ต้องติดถนนเข้าออกได้สะดวกถูกไหมครับเป็นธรรมดามากๆนะครับหากเราทำบ้านที่มีลักษณะหน้ากว้างเนี่ยจะทำให้ถนนภายในโครงการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจำนวนหลังต่อพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับเช่นเดียวกันสมมุติว่าถ้าเราออกแบบลักษณะบ้านเนี่ยให้บ้านเนี่ยหน้าแคบลงมาหน่อยเราก็จะได้จำนวนหลังต่อพื้นที่นั้นๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับหลักการเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทาวน์โฮมเลยแต่เราเนี่ยไม่ได้อยากได้ทาวน์โฮมใช่ไหมเราอยากจะออกแบบเป็นบ้านจัดสรรที่มันจะมีพื้นที่โล่งๆรอบๆบ้านนะครับซึ่งแน่นอนว่าหากเป็นบ้านที่มีพื้นที่ลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็น่าจะลงตัวที่สุดนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่นับรวมในเรื่องของเซกเมนต์ของโครงการนะเพราะว่าบางโครงการเนี่ยเขาก็เลือกที่จะออกแบบบ้านที่เป็นแบบลักษณะหน้ากว้างหรือว่าออกแบบที่แตกต่างออกไปเพื่อให้ตอบรับกับเซกเมนต์ที่เป็นลักษณะลักชัวรี่หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยพีก็อยากจะขอสรุปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของบ้านจัดสรรเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับข้อดีก็แน่นอนว่ามีความปลอดภัยมีรปภ.มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับเพราะเราก็ต้องทาง developer ก็ต้องดูแลในส่วนนี้นะครับในส่วนข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดูแล้วมันดูน่าอยู่มากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางโครงการเนี่ยได้จัดพื้นที่สำหรับสวนสาธารณะไว้มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องออกกำลังกายต่างๆนะครับในส่วนข้อต่อไปเนี่ยก็คือสำหรับใครที่จะซื้อบ้านประเภทจัดสรรเนี่ยแน่นอนว่าขอสินเชื่อได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าโครงการหลายๆโครงการเนี่ยก็มีการติดต่อกับธนาคารไว้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเดฟไหนเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับแน่นอนว่าก็จะมีเครดิตแล้วก็ทางผู้ที่จะซื้อบ้านเนี่ยก็จะได้สินเชื่อเงินกู้ได้ง่ายกว่านั่นเองมาถึงในส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับแน่นอนว่าเมื่อเราซื้อบ้านจัดสรรไปเนาะก็คงเปลี่ยนแปลงได้ยากในรูปแบบของบ้านในส่วนที่เราไม่ชอบก็เปลี่ยนแปลงได้แหละเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงทั้งใหญ่เนี่ยทุบผนังต่างๆมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มและบางอย่างเนี่ยก็ถ้าเราต่อเติมเพิ่มเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมครับการที่เราไม่ได้เลือกวัสดุอย่างเช่นพื้นไม้พื้นกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยลายไหนที่เราไม่ถูกใจจริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้แหละแต่บางทีก็เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับไม่เหมือนกับที่เราได้สร้างบ้านของเราเองเราก็ชอบลายไหนก็สร้างบ้านแบบนั้นลายนั้นปูวัสดุแบบนั้นได้เลยมันก็จะแตกต่างกันนะครับในข้อเสียเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเห็นรูปแบบบ้านที่มันแตกต่างจากเดิมมากขึ้นแล้วนะครับในส่วนของดีไซน์ต่างๆการออกแบบที่หลุดกรอบเดิมๆนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่ามีโครงการบ้านจัดสรรที่ไหนนะครับที่เพื่อนๆแบบชอบบ้างนะครับก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้เช่นกันนะครับอาจจะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับข้อมูลที่นำมาเล่าให้ฟังกันนี้นะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลแบบขบคิดสนุกนะครับผมสำหรับร้านเล่านะครับครั้งหน้าเนี่ยก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนครั้งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ